เย้มีเตียงแล้วโว้ย มีเตียงอะไปประจนเสียงอะไรประจนภัยต่อไปชิบหายตายโอ้ยเสียงประทัดอีกฮะวันนี้วันอะไรวะมันตุจีนเลยไปยังไม่รู้ช่างมันเถอะเอาละฮะลืมเปิดตัวเลยเอาละฮะโอเคอะไรพูดอะไรวะเอาละค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับเป็นใน Minecraft ซีรีส์2ฮะซีรีส์ห้ามตายอ่ะโอ้โหเฮียแม่งแค่ชื่อก็เฟี้ยวละซีรีส์ห้ามตายป่ะเล่นกันผมก็มีเรือมีที่นอนแล้วครบทุกอย่างขอปรับก่อนแป๊บอย่าลืมนะครับนะซีรีส์นี้ผมจะอัดแค่10 นาทีดังไปป่ะอ๋อเฮ้ยชนใบไม้เอาพังเหรออ๋อคิดว่าเรือพังขับยากจังวะป่านลืมไปฮะตอนนี้ก็30 ซับสไครต์แล้วเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยชนไปที่ป่านี้ป่ะชนแดกชนไปว้าชนอีกแกถึงพูดว่าจะถึงได้รอเป็นชาติแตกฮะได้อะป่ะประจนภัยต่อกระโดดใช้บัววางมีอาหารกินมันอ่ะไม่มีอาหารกินเลยอาหารก็หมดโอ้ยอัดคลิปไปด้วยเล่นเกมด้วยมันก็กระตุกเลยอะกระตุกสโลโมชั่นตกเฮ้ยกระตุกจังวะโอ้โหไม่เล่นละไปเฟรมเรทล่วงมากโอ้โหโอ้โหเนี่ยโอ้โหพอเงยหน้าเล่นนี่เฟรมเรทขึ้นเลยพอก้มหน้าโอ้โหกระตุกขนาดนี้โอ้โหไม่ลื่นเลยอ่ะฆ่าไก่ก่อนแบบนี่ไปไหนแล้วโอ้โหแม่งโคตรกระตุกแป๊บนึงตบไก่โอ้โหกระตุกขนาดนี้เกือบตกแล้วอีก2โอ้ยจะที่โล่งอ่ะที่โล่งน่าจะมีหมู่บ้านนะเสียตกจืบกระโดดจึ้มโอ้โหกระตุกชิบหายแป๊บนะต้องเจอหมู่บ้านเลยนาทีนี้นาทีทองหมู่บ้านไหนวะหมู่บ้านแม่งเงียบเป็นกระป่าช้าล้างไม่มีหมู่บ้านไหนไปฆ่าหมูดีฝ่ากระตุกชิบหายเลยเว้ย
ฟันนี่ฟันไปเจอแพะแล้วแต่ไม่ต้องการเราเจอแพะแต่เราไม่ต้องการแล้วเพราะว่าเรามีที่นอนแล้วฟันยากใช่ไหมอ้าวหายโอ้โหกระตุกโอ้นี่กระตุกใช่ไหมกระตุกอยู่นะเฮ้ยฟันไปเถอะอยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้แล้วเฟรมเรทร่วงโอ้โหแม่งโคตรกระตุกอ่ะมาเป็นเพราะโปรแกรมอัดคลิปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเจออะไรอ่ะเฮ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่แป๊บนะเฮ้ยโคตรเท่แป๊บหาก่อนอะไรอ่ะโคตรเท่เลยเฮ้ยเท่จังมันกระตุกจังวะกระโดดเฮ้ยโคตรสวยอ่ะแล้วเราก็มาเจอป่าเบิร์ดก็ดีตกเอาต้นไม้ล้มนี่ว่ะหิวแล้วขอพักก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เราเริ่มเกิดอาการหิวแล้วโอเคพักเนี่ยเผาโอ้โหโคตรสวยเฮ้ยเจอถ่านอ่ะเจอถ่านตรงนั้นอ่ะเห็นปะมันจะมีถ่านอยู่ตรงนั้นอ่ะไปเอาถ่านกันดีกว่าไปเอาวิ่งไม่ได้แล้วชิบหายจะวิ่งไม่ได้แล้วขึ้นหน่อยจะตายแล้วเพื่อนช่วยด้วยอย่าเพิ่งตายนะพอดลืมไปตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นพอดเกมเมอร์ไวทีนะฮะเป็นไงชื่อช่องเปลี่ยนชื่อแล้วผมกะว่าผมจะเปลี่ยนมันต้องนานแล้วแต่วันเปลี่ยนไม่ได้ไงมืดแล้วอะไรวะขอนอนก่อนแล้วกันขอนอนก่อนแบบตายซอมบี้ผมกลัวเดียวซอมบี้ฮะกลัวซอมบี้ยิงกระตุกอยู่เจอซอมบี้ก็ตายสิซีรีส์นี้ผมห้ามตายไปอันขาดซีรีส์นี้ผมห้ามตายโอเคตื่นละเนื้อมาทำไมโอ้ได้แล้ว6 ชิ้นพอดีเป๊ะแล้วก็เอาเนื้อวัวไปเผากินสักนิดชีวิตแจ่มใสไปขุดทานต่อดีฝ่าทานยังขุดไม่เสร็จนะขุดทานต่อแป๊บขึ้นมาเราต้องสอยทานไปให้หมดอย่าให้เหลืออุ้ยทานเยอะว่ะมีเยอะก็ต้องขุดเยอะทานมีเยอะขุดเยอะมีน้อยขุดน้อยเว้ยหมดละหมดจังวะโอเคหมดแล้วกระโดดตายไปเอ้ยกระตุกจังวะโอเคฮะเสร็จยังวะเสร็จแล้วก็เผานี่ต่อโอเคโอ้ยกระตุกค้าไปดิไม่จะค้าอะไรเนาะค้าขวานยังฟ้าไว้ฮะตอนนี้เราขาดแคลนฐานขาดแคลนขวานมากต้องการขวาน
ที่ขวานแล้วละโอเคครบ10 นาทีแล้วเอาละฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันโดยจากคลิปมาชอบมากเลยใช่ละชอบคลิปนี้ตัวเราไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ